ปัญหาอุบัติเหตุในประเทศไทยมีความรุนแรงมากซึ่งเกิดจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ที่ขาดวินัยและไม่เคารพกฎหมายรวมไปถึงการขนส่งที่ยังขาดประสิทธิภาพและคุณภาพการให้บริการที่ดีองค์การอนามัยโลกได้รายงานสถานะความปลอดภัยทางถนนจากทั่วโลกเมื่อปี 2558 ว่าประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน 24,237 คนมีอัตราการเสียชีวิต 36.2 คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งสูงเป็นอันดับ 2 ของโลกประเทศไทยได้เห็นชอบตามกรอบปฏิญญามอสโกที่องค์การสหประชาชาติได้มีประกาศไว้ซึ่งกำหนดให้ปี 2554 ถึงปี 2563 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนโดยมีเป้าหมายคือลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้ต่ำกว่า 10 คนต่อประชากร 100,000 คนในปี 2563 อีกทั้งประเทศไทยยังได้ลงนามในความตกลงปารีสเรื่องความตกลงด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกโดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ 20-25 ภายในปีพุทธศักราช 2573 The World Bank ได้จัดทำรายงานการจัดอันดับด้านโลจิสติกส์ประจำปี 2561 ซึ่งประเทศไทยได้อันดับที่ 32 ของโลกและเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนส่วนใหญ่เกิดจากการวิ่งเที่ยวเปล่าของรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุกขนาดใหญ่ทำให้ผู้ประกอบการต้องแบกรับต้นทุนการขนส่งที่สูญเปล่ากรมการขนส่งทางบกจึงได้นำระบบ GPS ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อบริหารจัดการเดินรถให้สอดคล้องกับแนวนโยบายและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศของรัฐบาลตามโมเดล Thailand 4.0 ซึ่งเป็นการบริหารจัดการร่วมกันทุกภาคส่วนแบบ 360 องศาโดยติดตั้ง GPS ในรถโดยสารสาธารณะครบทุกคันในปี 2560 รถบรรทุกวัตถุอันตรายติดตั้ง GPS ครบทุกคันในปี 2557 รถลากจูงติดตั้ง GPS ครบทุกคันในปี 2560 รถบรรทุก10 ล้อขึ้นไปประเภทไม่ประจำทางติดตั้ง GPS ครบทุกคันภายในปี 2561 รถบรรทุก10 ล้อขึ้นไปประเภทส่วนบุคคลติดตั้ง GPS ครบทุกคันภายในปี 2562 พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ GPS ที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อดำเนินการตรวจสอบติดตามเฝ้าระวังการเดินรถและพฤติกรรมพนักงานขับรถแบบออนไลน์เรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงและเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ GPS ในสำนักงานขนส่งพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและสำนักงานขนส่งจังหวัด 76 แห่งทั่วประเทศโดยดำเนินการตรวจสอบติดตามและเฝ้าระวังรถในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานซึ่งในอนาคตจะมีการก่อสร้างอาคารศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ GPS ที่ได้มาตรฐานพร้อมอุปกรณ์ในการทำงานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการด้านการเดินรถและการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและการขนส่งโดยผู้ประกอบการขนส่งสามารถบริหารจัดการการเดินรถของตนเองหรือในเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบมืออาชีพโดยใช้ข้อมูลการเดินรถร่วมกันตลอดจนประชาชนสามารถติดตามรถที่ใช้บริการหรือแจ้งเหตุร้องเรียนผ่านทางแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือทำให้การเดินทางได้รับความสะดวกและปลอดภัยเช่นเดียวกับภาคีเครือข่ายที่มีภารกิจด้านความปลอดภัยสามารถตรวจสอบสกัดแล้วระงับเหตุที่ตรวจพบจากระบบ GPS ได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์การบริหารจัดการแบบบูรณาการร่วมกัน 360 องศาของกรมการขนส่งทางบกภาคีเครือข่ายและทุกภาคส่วนของสังคมจะส่งผลดีต่อประเทศชาติอย่างยั่งยืนเพราะจะทำให้การขนส่งมีประสิทธิภาพที่ดีลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ลงได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันลดปัญหาผลกระทบกับสภาพภูมิอากาศโลกลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนอกจากช่วยลดปัญหาในการขนส่งแล้วกรมการขนส่งทางบกยังได้นำ GPS มาขยายผลต่อยอดเพื่อยกระดับคุณภาพในการให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะด้วยเช่นโครงการแท็กซี่โอเคและแท็กซี่ VIP ที่ยกระดับแท็กซี่ทั่วประเทศโดยติดตั้งระบบ GPS และอุปกรณ์ส่วนควบในรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและควบคุมการเดินรถและเพิ่มความสะดวกในการเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือโครงการ Smart Bus Terminal ระบบควบคุมการเดินรถโดยสารประจำทางโดยจะแสดงตารางการเดินรถทั้งในสถานีขนส่งและผ่านทางแอปพลิเคชันทำให้ทราบเวลาเข้าออกและระยะเวลารอรถที่ตนเองต้องการโครงการศูนย์รวมการขนส่งด้วยรถบรรทุกหรือ TDSC แหล่งรวมข้อมูลเพื่อการวางแผนการขนส่งอย่างครบวงจรช่วยในการวางแผนการเดินทางการเดินรถและเส้นทางการจราจรระบบ GPS จะรวบรวมข้อมูลการใช้งานของรถและการให้บริการในทุกๆวันซึ่งจะทำให้มีระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่สามารถนำไปใช้ในการศึกษาวิเคราะห์
กำหนดแผนหรือมาตรการในการบริหารจัดการด้านขนส่งและการให้บริการที่มีคุณภาพความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นคาดว่าการค้าในภูมิภาคอาเซียนมีแนวโน้มที่สูงขึ้นส่งผลให้ธุรกิจด้านการขนส่งมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นกรมการขนส่งทางบกมีความพร้อมในการบริหารจัดการข้อมูลการเดินรถด้วยระบบ GPS เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเสริมสร้างศักยภาพในการเป็นผู้นำและเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ของอาเซียนทั้งในด้านประสิทธิภาพคุณภาพและความปลอดภัยกรมการขนส่งทางบก Every Day for Everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคนกปท.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน Happiness for All ความสุขทั่วไทยส่งความปลอดภัยให้ทุกคน